เที่ยวไต้หวันฉบับนักเรียนเก่าไต้หวัน EP 6เราจะเดินทางออกจากเกาสงด้วยรถไฟความเร็วสูงสู่จังหวัดไถจงซึ่งเป็นเมืองท่องเที่ยวยอดฮิตรองจากไทเปเลยก็ว่าได้เราจะไปเช็คอินไอติมร้านดังแวะร้านที่เป็นต้นกำเนิดของชานมไข่มุกและเที่ยวในมาร์เก็ตมาสำรวจตัวเมืองไถจงไปพร้อมกันใน EP นี้เลยค่ะสวัสดีค่ะเช้าวันที่6ที่เกาสงแล้วซึ่งเป็นวันสุดท้ายของเรานะที่เมืองนี้เราก็พักที่เกาสงมาครบ5คืนเรียบร้อยแล้วเราก็ไม่ได้อยู่แต่เมืองเกาสงเรามีไปเที่ยวไถหนานซึ่งเป็นจังหวัดข้างๆด้วยใช่ไหมเช้านี้ก็เป็นเช้าวันสุดท้ายของเราที่เกาสงแล้วเราก็มาเดินสำรวจเมืองเขายามเช้านิดหน่อยนะก่อนที่จะเช็คเอาท์จากโรงแรมเพราะว่าโรงแรมเราให้เช็คเอาท์11 โมงตอนนี้เราขึ้นมาเดินในส่วนของ Rooftop Garden ที่เกาสงสเตชันเขาทำดีมากเลยคือสถานีเนี้ยมันใหญ่มากอันนี้ก็คือเลนจักรยานแบบคนก็สามารถมาเดินออกกำลังกายมาจ็อกกิ้งหรือมาขี่จักรยานออกกำลังกายบนนี้ได้เลยพอดีตะกี้เราเดินขึ้นมาจากส่วน East นะส่วนตะวันออกเดี๋ยวจะลองไปลงอีกฝั่งหนึ่งแล้วแบบเดินชมเมืองเขาเพราะว่าเช้านี้ก็ไม่ได้มีแผนอะไรนะเดี๋ยวเที่ยงเนี้ยเราจะเดินทางไปที่จังหวัดไถจงกันซึ่งเป็นจังหวัดที่อยู่ทางภาคกลางของไต้หวันเราจองรถไฟความเร็วสูงไว้เรียบร้อยแล้วตอน 11:55 จะถึงไถจงประมาณเที่ยง 35ก็คือใช้เวลาเดินทางประมาณ40 นาทีเท่านั้นเองตรงนี้มันมี2ตึกคือตึกนี้กับตึกฝั่งนี้ไม่รู้ว่าเป็นอะไรจริงๆเกาสงไม่ใช่จังหวัดที่อยู่ใต้ที่สุดของไต้หวันนะมีจังหวัดที่ใต้ที่สุดชื่อจังหวัดผิงตงมีเมืองเขินติงเป็นเมืองริมทะเลที่คนไต้หวันก็นิยมไปเที่ยวติงเผื่อใครที่อยากลองไปดูว่าเมืองริมทะเลที่ไต้หวันเป็นยังไงก็สามารถไปเที่ยวคือมีรถบัสตรงจากเกาสงเลยไปนั่งที่สถานีจั่วหญิงวันที่เราไปวัดฝอกกงซานั่นแหละตรงนั้นจะมีบัสไปที่เขินติงใช้เวลาประมาณ50 นาทีก็คือใครที่จะไปเที่ยวเขินติงหรือไปเที่ยวอะไรในจังหวัดผิงตงก็ต้องมาหยุดที่เกาสงก่อนอยู่ดีเพราะว่ารถไฟความเร็วสูงในไต้หวันมันมาสุดแค่ที่เกาสงต้องบอกก่อนว่าไต้หวันเป็นเกาะก็จริงแต่ว่าภูมิประเทศเขาต่างจากภาคตะวันออกกับภาคใต้ของไทยคือเขาจะไม่ค่อยมีหาดทรายมีที่เล่นน้ำได้น้อยมากเพราะว่าส่วนมากเขาจะเป็นหาดหินหรือว่าเป็นโขดหินหน้าผาหินอะไรอย่างเงี้ยเขินติงที่ว่าเป็นเมืองริมทะเลก็ไม่ใช่ว่าจะเป็นหาดทรายทั้งหมดเขาก็จะมีหาดทรายอยู่เป็นจุดๆที่สามารถเล่นน้ำได้แล้วหาดเขาสเกลค่อนข้างเล็กนะรถไฟความเร็วสูงเกาสงเนี่ยมันก็จะมีห้างที่อยู่ติดกันคือมีห้างชินโคงมิซึโคชิแล้วก็มีส่วนของ Global Mall ที่อยู่ในตัวของสถานีก็จะมีทั้งร้านอาหารร้านชาร้านขายของฝากอะไรเงี้ยก็มาเดินเล่นได้ถ้าใครที่มาก่อนเวลาขึ้นรถเพราะว่าตัวสถานีเนี่ยค่อนข้างใหญ่เลยค่ะคือมันเป็นสถานีรถไฟความเร็วสูงด้วยสถานีรถไฟธรรมดาด้วยก็เป็นสถานีรถไฟใต้ดินด้วยเพราะฉะนั้นตรงนี้มันเหมือนเป็นเซ็นเตอร์ที่รวมรถไฟทุกอย่างเอาไว้ในที่เดียวตอนนี้พอดีเราออกมาถ่ายอยู่ตรงระเบียงนะมันก็จะแบบชมวิวได้สมัยที่เราเรียนอยู่ไทเปเราก็มาเที่ยวไถจงบ่อยเพราะอย่างที่บอกว่าไถจงเป็นเมืองท่องเที่ยวที่เดินทางสะดวกที่สุดเลยจากไทเปเพราะมีรถไฟความเร็วสูงใช่ไหมถ้าไปภาคตะวันออกของไต้หวันทางนั้นจะไม่มีรถไฟความเร็วสูงเพราะฉะนั้นทริปเนี้ยพาแม่มาแม่เราก็เคยมาไถจงแล้วเหมือนกันก็คงไม่ได้แบบเที่ยวอะไรมากมายที่อยู่2 คืนเนี้ยก็กะว่าจะแบบเที่ยวในตัวเมืองมากกว่าคงไม่ได้ออกไปเที่ยวที่เที่ยวไกลๆแหละบางคนที่จะไปเที่ยวซันมูนเลคก็อาจจะมาพักที่ไถจงก่อนได้รวมถึงมันก็จะมีที่เที่ยวที่แบบออกนอกตัวเมืองไถจงไปเช่นเกาเหมยเวทแลนด์อันนั้นเราก็เคยไปแล้วก็สวยมากแต่ว่าไปค่อนข้างลำบากเพราะว่ารถบัสมันน้อยแล้วมันออกไปแบบประมาณชั่วโมงหนึ่งเลยที่นั่นก็สวยเกาเหมยเวทแลนด์แล้วก็เป็นที่คนนิยมไปดูพระอาทิตย์ตกดินกันอันนี้ก็คือบรรยากาศของสถานีรถไฟความเร็วสูงของเขานะก็มีหลายแพลตฟอร์มมากเลยแต่เดี๋ยวเราเดินทางไปไถจงกันนะแล้วก็ไปเที่ยวไถจงกัน2 คืน 3 วันนะที่ไถจงไป
จงเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้ก็ยังอยู่ในสถานีรถไฟความเร็วสูงไถจงนะซึ่งสถานีรถไฟความเร็วสูงไถจงมันก็อยู่นอกตัวเมือง เราก็เลยจะต้องนั่งรถไฟฉึกฉักนะเข้าไปในตัวเมืองกัน คือไถจงก็จะคล้ายๆไถหนานที่ว่าสถานีรถไฟความเร็วสูงมันอยู่นอกตัวเมือง ถ้าเป็นสถานีรถไฟที่อยู่ในตัวเมืองเลยมันจะเป็นสถานีรถไฟธรรมดาหรือที่เรียกว่า TRA ส่วนสถานีรถไฟความเร็วสูงอันเนี้ยเขาจะเรียกว่า HSR ก็เดี๋ยวเราก็จะต้องนั่งรถนะเข้าไปในตัวเมืองกันประมาณ20-30 นาทีเพราะงั้นบางทีถ้าคนที่เขาเดินทางใกล้ๆเขาก็อาจจะเลือกนั่งรถไฟธรรมดามันก็อาจจะสะดวกกว่าก็ได้จะได้ไม่ต้องแบบต่อหลายต่อเดี๋ยวเราจะนั่งรอบบ่ายโมง14เนี่ยเพื่อเข้าตัวเมืองไถจงตอนนี้เราเอากระเป๋าไปฝากไว้ที่โรงแรมแล้วคือเขาให้เช็คอินได้ตอน3 โมงก็เลยฝากกระเป๋าเขาไว้ก่อนนะตอนนี้ประมาณ2 โมงเดี๋ยวเราก็เลยกะว่าจะมาหาข้าวเที่ยงกินกันโรงแรมเราก็อยู่ใกล้กับสถานีรถไฟไถจงนั่นแหละคือ TRA ไถจงสเตชันแต่ว่าอยู่ด้านหลังนะคือเดินตรงมาข้างหลังสถานีเมื่อกี้ที่เดินผ่านมาก็มีห้างหนึ่งใหญ่มากชื่อห้างทาโรโกะมอลล์ดูมีทุกอย่างเลยมีทั้งร้านอาหารแล้วก็พวกแบบ ABC Mart อันนี้ก็คือทาโรโกะมอลล์อยู่ข้างหลังสถานีไถจงเลยห้างเนี้ยมีคาฟูด้วยเราเห็นเขาติดป้ายอยู่ด้านหน้าเผื่อมาแบบเดินคาฟูที่นี่ได้ฝั่งนู้นก็ร้านชาเพียบเลยติดกันเลยตอนนี้เราก็เข้ามาในร้านชุนสุยถังสาขาทาโรโกะมอลล์นะสั่งไปเรียบร้อยแล้วที่เราสั่งไปนะเดี๋ยวก็รออาหารมาตอนแรกว่าจะไปกินชุนสุยถังที่สาขาออริจินอลเขาแต่ว่าอันนั้นมันจะต้องไปจากตัวสถานีไถจงนิดนึงเมื่อกี้พอเลี้ยวเข้ามากะว่าจะมาหาของกินก็เจอร้านชุนสุยถังก็เลยมากินสาขานี้แล้วกันคนก็เยอะเหมือนกันนะคนก็เต็มร้านเมื่อกี้ไปออเดอร์ก็ต้องต่อคิวก็ห้างเนี้ยดูใหญ่มากเลยเนี่ยเดี๋ยวถ่ายให้ดูคนที่ไปไทเปก็มาจะกินชุนสุยถังที่สาขาเจียงไคเชกเมมโมเรียลฮอลล์ใช่ไหมแล้วก็อีกสาขาหนึ่งที่คนนิยมก็แถวไทเป101แต่จริงๆแล้วร้านเนี้ยเขามีต้นกำเนิดมาจากที่จังหวัดไถจงนี่แหละแล้วเขาก็เคลมว่าตัวเขาเป็นคนคิดค้นชานมไข่มุกนะเป็นเจ้าแรกของโลกเลยที่ทำชานมไข่มุกแต่เขาก็มีเขียนอยู่ในเมนูด้วยนี่คือเมนูคิดค้นมาตั้งแต่ปี1987นะแล้วก็เป็น2เมนูที่ดังอันนึงเป็นชานมไข่มุกอีกอันนึงเป็นชาดำเราสั่งชานมไปแต่ว่าเอาแบบไม่ใส่ไข่มุกนะแล้วก็สั่งเป็นแก้วใหญ่เรียนที่ไต้หวันมานานก็เลยเบื่อไข่มุกไปแล้วเมื่อก่อนชอบมากเลยแล้วก็กินทุกวันเลยชานมไข่มุกเนี่ยแต่ว่าพอกลับไทยก็กลายเป็นเลิกชอบไปเลยกลายเป็นชอบชาใสกับชาผลไม้มากกว่าแต่ว่าร้านเนี้ยเขาดังชานมแล้วมาก็ต้องกินชานมแต่ว่าเลือกแบบไม่ใส่ไข่มุกเพราะร้านชื่อสุยถังจริงๆมีขายอาหารด้วยแล้วพวกบะหมี่เขาอร่อยมากเลยเนี่ยเป็นกังฟูนูเดิลอันนี้เป็นเซซามิออยล์นูเดิล2อันนี้เคยกินแล้ววันนี้ก็เลยสั่งอันนี้ลองดูอันนี้ยังไม่เคยกินแต่บะหมี่ที่เนี่ยอร่อยมากนะชอบมากเลยอันนี้ที่แม่สั่งเป็นลูกชิ้นปลาหมึกทอดแล้วก็เผือกทอดไส้คัสตาร์ดเผือกทอดไส้คัสตาร์ดนี่คือชานมแบบไม่ใส่ไข่มุกแก้วใหญ่ไซส์ L เขาจะมีไซส์ M กับไซส์ L นะแก้วเล็กคืออันนู้นเห็นไหมมีแต่คนเขากินแก้วเล็กกันชิมสิว่าอร่อยเหมือนเดิมไหมไม่ได้กินนานมากนี่เขาใส่น้ำแข็งอร่อยเหมือนเดิมเลยเราเลือกความหวานครึ่งนึงนะแล้วก็น้ำแข็งน้อยร้านนี้เขาจะใส่น้ำแข็งแบบก้อนเล็กกับก้อนใหญ่ผสมกันนะทำให้มันเย็นเร็วแล้วก็เย็นนานนะหอมชามากแล้วรสชาติของนมเขาก็จะไม่ได้โดดเกินชาคือตัวชาก็ยังเป็นจุดเด่นอยู่มาชิมกันต้องชิมปลาหมึกเขามีน้ำจิ้มให้ด้วยนี่รสชาติเผ็ดๆหน่อยเมื่อกี้ลองเทสดูแล้ว
นั่นนะ สูงมากเผ็ด นี้มาแล้วที่เราสั่งเป็นตันนูดเดิลนะแบบใส่ชิลลี่ออยล์มาขั้นแรกเราต้องคลุกก่อนคลุกแต่บะหมี่ที่เขาดังสุดจริงๆคือบะหมี่กังฟูนะแล้วเขาก็โฆษณาว่าเป็นรสชาติแบบรสชาติในวัยเด็กอะไรเงี้ยเพราะว่าเป็นบะหมี่สไตล์ที่คนไต้หวันนะชอบกินนะเดี๋ยวเราชิมอันนี้กันอร่อยหอมน้ำมันงามากเราสั่งแบบใส่ชิลลี่ออยล์อ่ะมันเลยมีรสเผ็ดนิดๆอร่อยเลยแม่สั่งซุปอะไรนะซุปที่แม่สั่ง ไก่อะไรนะไอ้ที่แม่บอก อ๋อถังเช่า ซุป ซุปไก่ถังเช่า เป็นไง ปลาจีนล่ะ อืม เขาเรียกว่าอะไรนะเชงเชง ชิมซุปที่แม่สั่งเครื่องยาจีนแบบเด่นเลย ดูเฮลตี้มากเลยเป็นซุปที่เฮลตี้มาก ตอนนี้เราออกมาจากทาโรโกะมอลล์และเรากำลังจะเดินทะลุสถานีรถไฟไถจงนะ เดี๋ยวจะไปกินไอติมมิยาฮาร่ากัน ใครที่มาไถจงนะคือต้องมาเช็คอินที่มิยาฮาร่าเลยเพราะว่าเหมือนเป็นแบบแหล่งท่องเที่ยวที่ทุกคนมากันเขาเป็นร้านไอติมนะที่ดังมากในไถจง มี2 สาขา คือสาขาแรกอ่ะ ที่เป็นออริจินอลอ่ะ จะไม่มีที่นั่งนะ ส่วนสาขาที่2อาจจะเป็นร้านใหญ่กว่า แล้วก็มีที่นั่ง แล้วจริงๆ2 สาขาเนี่ย คืออยู่ใกล้กันมากเลย อยู่ถัดไปแค่แบบบล็อกเดียวเท่านั้นเอง เราเคยไปมาทั้ง2 สาขาและ ส่วนตัวชอบสาขา2มากกว่า เพราะว่ามีที่นั่งด้วย แล้วก็มันกว้างกว่า คือสาขาแรกที่เป็นสาขาออริจินอลอ่ะ เขาเคยเป็นโรงพยาบาลตามาก่อน จากนั้นอ่ะเขาก็รีโนเวทแล้วก็ทำเป็นร้านไอติม เพราะงั้นมันก็ยังมีความแบบตกแต่งที่เหมือนเป็นสไตล์โรงพยาบาลตาอยู่ ส่วนสาขาที่2อ่ะ มันก็เคยเป็นอะไรบางอย่างมาเหมือนกันนะจำไม่ได้แล้วว่าเคยเป็นอะไรแล้วเขาก็เอามาทำเป็นร้านไอติม เพราะฉะนั้นการตกแต่งของ2 สาขา ก็จะแตกต่างกันไปเลย แล้วก็เป็นเอกลักษณ์ของตัวเอง นี่คือสถานีไถจงนะใหญ่มาก อันนี้เราออกมาส่วนของด้านหน้าแล้วตึกนี้น่ารักมากเลยดูดิตึกนี้น่ารักเนอะน่าจะเป็นโรงแรมสถานีไถจงใหญ่มากอุ้ยอันนี้เหมือนเป็นสถานีรถไฟเก่าแล้วเขาก็อนุรักษ์ไว้เมื่อกี้เราเดินมาจากตรงนู้นใช่ไหมนั่นคือสถานีรถไฟที่เราลงแล้วก็เราทะลุมาส่วนอันนี้คือสถานีรถไฟเก่ามั้งอยู่ข้างๆกันเลยอ่ะนี่ถ้าใครจะไปร้านไอติมนะให้เดินไปตรงนี้ก็คืออันนี้คือสถานีรถไฟที่เราออกมาใช่ไหมเดินมาซ้ายสุดถนนชื่อว่าจงซานคือตรงนี้นี่แล้วก็ไปตรงนี้ถึงแล้วร้านไอติมมิยาฮาร่าอันนี้เป็นสาขา1นะนี่ทรงตึกอิฐแดงแบบนี้เป็นสาขา1ก็ไม่เห็นมีภาษาอังกฤษบอกเลย เนี่ยเดินมานิดเดียวเองเห็นไหมอันนั้นก็คือที่เราข้ามถนนมาแล้วเดินมาตรงนี้ก็ถึงแล้วนะเราเข้ามาในส่วนของที่เขาตกแต่งแบบธีมแฮร์รี่พอตเตอร์บรรยากาศก็จะเป็นประมาณนี้ แต่ว่าส่วนเนี้ยเขาจะขายพวกขนมนะไม่ได้ขายไอติมถ้าขายไอติมอ่ะเป็นทางเข้าอีกอันนึงเดี๋ยวพาไปดูแต่ฝั่งเนี้ยก็จะเป็นขนมประมาณนี้เนี่ยความที่เขาเคยเป็นโรงพยาบาลตามาก่อนเขาก็จะมีกิมมิคไอศครีมนี่อันนี้คือโซนที่เขาซื้อไอติมกันแต่ว่ามันทะลุจากฝั่งที่ขายของไม่ได้อะคือต้องไปเข้าตรงนู้นจุดเด่นของร้านเนี้ยคือไอติมเขามีรสชาติเยอะมากแบบที่เห็นเนี่ย3 ตัวรสมันไม่ซ้ำกันเลยนะถ้าจำไม่ผิดมันจะมีแบบเซตหนึ่งอ่ะเป็นช็อกโกแลตรสต่างๆแบบช็อกโกแลตความเข้มข้นเท่าไหร่แล้วก็ออริจินมาจากที่ไหนแบบเป็น10เลยอ่ะแล้วก็ชาก็เหมือนกันมีชาเป็น10 อย่างแล้วก็มีพวกรสผลไม้อะไรเงี้ยรสแบบนม
คือรสชาติเขาเยอะมากจริงๆนะที่นี่ อันนี้คือท็อปปิ้งที่เขาให้เลือกได้ก็จะมีเป็น10อย่างเลย บรรยากาศของสาขาหนึ่งก็จะประมาณนี้ ตรงที่ซื้อไอติมก็มีคิวแต่ว่าไม่ยาวมาก แต่ว่าคนแบบยืนกินไอติมกันข้างหน้าเยอะเลยเพราะว่ามันไม่มีที่นั่ง แล้วข้างในร้านก็ไม่มีที่ให้ยืนกินด้วยนะเพราะว่าเป็นตู้ขายไอติมเขาก็ต้องมายืนตามข้างหน้ากัน เดี๋ยวเราก็จะไปดูสาขา2เดี๋ยวพาแม่ไปดู เรามาถึงสาขา2แล้วตรงเนี้ยมันเคยเป็นไอเนี้ยแหละ Ford Credit Corporation เสร็จแล้วเขาก็มารีโนเวททำเป็นร้านไอติม เมื่อกี้จากสาขา1อ่ะก็เดินมาแค่บล็อกเดียวนะคือเดินทางที่มันต้องข้ามคลองมามิยาฮาร่าแต่ว่าเป็นสาขา2เขาใช้ชื่อ Ford Credit Corporation คือถ้าเสิร์ชใน Google Map อ่ะมันก็จะใช้ชื่อนี้นะหมายถึงใช้ชื่อไอ้ Ford Credit เนี่ยหลายๆคนอาจจะไม่รู้ว่าร้านมิยาฮาร่าเขามี2สาขาคือตอนที่เราเคยมาเที่ยวกับแม่รอบแรกที่มาไต้หวันนะมาทัวร์ใช่ไหมทัวร์พาไปสาขาแรกแต่ว่าสมัยที่เรามาเรียนแล้วแบบเหมือนมาเที่ยวกับเพื่อนอ่ะก็มากินสาขา2ตลอดเลยเพราะว่ามันมีที่นั่งแล้วคนมันน้อยเพราะว่าไม่ค่อยมีคนรู้ส่วนมากคนก็จะไปสาขาแรกซึ่งจริงๆแล้วมันสวยเหมือนกันเลยนะแบบการตกแต่งคือเขาก็จะตกแต่งแบบสวยอะแล้วก็เป็นเอกลักษณ์ของแต่ละสาขาจริงๆแล้ว2สาขาเนี้ยมันใกล้กันมากเดินมาไม่ถึง5นาทีเลยอะก็สามารถเดินมาลองดูก่อนได้นะว่าชอบบรรยากาศสาขาไหนเนี่ยบรรยากาศสาขา2มันจะคล้ายๆกับร้านกาแฟคือมีที่นั่งเยอะมากเพราะว่าเขามี2ชั้นนี่คือเมนู335ขั้นแรกเราต้องเลือกไอติมก่อนว่าเอากี่ลูก3ลูก255เราจะกิน3ลูกนี่แหละเขาจะมีไอติมรสชาติพิเศษเฉพาะสาขาเนี้ยก็คือตรงนี้ Ford Credit Special เนี่ยจะเป็นรสชาติเฉพาะสาขานี้เคยกินฮันนี่ชีสอร่อยปกติก็จะชอบกินช็อกโกแลตพวกนี้แต่ถ้าใครชอบชาก็เนี่ยเพียบเลยมีท็อปปิ้งบางอย่างให้มาอยู่แล้วพอเราสั่งเป็นซันเดย์แล้วเราก็ยังเลือกท็อปปิ้งได้อีก3อย่างถ้วยใหญ่มากเลยเห็นไหมแบบถือเต็มมือเลยอะ335มาเดี๋ยวเรามาชิมกันเป็นไอติมที่ใหญ่มากอันนี้ซอสเต็ดคาราเมลเป็นรสพิเศษของสาขานี้นะที่เหมือนเขาแถมไอติมลูกเล็กให้เราลูกหนึ่งปะเนี่ยเพราะว่ามันมี4ลูกนะแล้วอีกรูปหนึ่งของเราหายอยู่ข้างล่างสุดเลยอันนี้เราขึ้นมาถ่ายบรรยากาศชั้น2ให้ดูนะชั้น2ที่นั่งเยอะกว่าชั้น1อีกที่นั่งตรงเนี้ยเจ๋งมากเลยดูดิคือเขาทักเหมือนเอาท่ออะไรท่อเหล็กเก่านี่ก็กินไอติมเสร็จแล้วตอนนี้เราออกมาจากร้านไอติมแล้วก็เดินมาตรงไถจงปาร์คตรงนี้ก็เป็นส่วนของใจกลางเมืองไถจงเหมือนกันนะคือเดินมาจากร้านไอติมนิดเดียวเองตอนนี้5:30แล้วอะแสงกำลังสวยเลยคนก็มาเดินสวนกันข้างๆกับไถจงปาร์คอะจะมีไนท์มาร์เก็ตที่อยู่ในตัวเมืองเลยชื่อว่าอี้จงไนท์มาร์เก็ตเดี๋ยวเย็นนี้เราก็จะไปเดินเล่นไนท์มาร์เก็ตกันอันนี้ก็คือบรรยากาศของไถจงปาร์คในไถจงก็จะมีตลาดกลางคืนดังๆอยู่2ที่นะที่แรกก็คือเฟิงเจียไนท์มาร์เก็ตซึ่งเฟิงเจียไนท์มาร์เก็ตอ่ะจะอยู่นอกตัวเมืองออกไปจะต้องนั่งรถบัสไปแล้วตลาดที่2อ่ะคืออี้จงไนท์มาร์เก็ตอี้จงไนท์มาร์เก็ตเนี่ยจะอยู่ในตัวเมืองเลยเราอ่ะเคยไปมาทั้ง2ตลาดและตลาดในไถจงอ่ะใหญ่กว่าที่ไทเปเยอะเลยคือสเกลอะใหญ่กว่าแม่เคยไปมาแต่ฝิ่งเจียนะวันนี้เราก็จะไปอี้จงกันมีซากุระอยู่3ต้นฝั่งนู้นปีนี้ซากุระบานช้ามากเลยอะปกติที่ไต้หวันอะมันจะบานตั้งแต่ช่วงปลายเดือนมกราถึงต้นเดือนกุมภาแต่เนี่ยต้นเดือนมีนายังมีซากุระอยู่เลย
อันนี้เดี๋ยวเราก็จะข้ามถนนไปที่อี้จงไนมาร์เก็ตกันข้างหลังเราอ่ะคือไถ่จงปาร์คใช่ไหมแล้วก็มาข้ามถนนตรงนี้ เข้าซอยนี้ไป ก็จะเป็นไนท์มาร์เก็ตแหละแต่ไนท์มาร์เก็ตเนี้ยก็ใหญ่มากนะมันก็เข้าได้หลายทางแต่อันนี้เรามาจากทางไถ่จงปาร์คคึกคักเราเข้ามาในตลาดแล้วคึกคักมากเลยคือเมื่อกี้แวะไปดูร้านเสื้อร้านเน็ตนะพอออกมามัน6:15แล้วอะแล้วคนก็เริ่มแน่นเมื่อกี้ก่อนเข้าไปดูเสื้อยังรู้สึกว่าไม่ค่อยมีคนเท่าไหร่ไนท์มาร์เก็ตที่ไถ่จงนี่คึกคักมากเลยขนาดวันนี้เป็นวันธรรมดานะเนี่ยวันนี้เป็นวันพฤหัสหลายๆร้านก็เริ่มมีคิวแล้วเมื่อกี้มีร้านนึงคิวยาวมากเลยอ่ะเขาขายไก่ทอดได้มาแล้วนะไก่ทอดฮัลโหลตอนนี้เราก็เข้าห้องที่โรงแรมของเรามาเรียบร้อยแล้วนะเดี๋ยวพาดูห้องกันซะหน่อยนะห้องก็กว้างขวางดีนะเข้ามาก็เป็นแบบนี้ คือจริงๆแล้วห้องเนี้ยมันเป็นห้องสำหรับ4 คนแต่ความที่แม่อยากได้ห้องที่เป็น2 เตียงมันก็เลยกลายเป็นห้องที่เป็น4 คนเพราะงั้นน้ำอ่ะก็เลยมี4 ขวดเห็นไหมนี่แล้วก็มีกาแฟ มีชาอู่หลงชาดำแล้วก็มีขนมของไต้หวันด้วยนะเข้ามาด้านขวาก็เป็นห้องน้ำนะสบู่ล้างมือ แก้วสำหรับแปรงฟัน ห้องน้ำก็มีแต่ชาวเวอร์นะ มีฝักบัวตรงเพดานกับฝักบัวแบบนี้เฮ้ยอันนี้เจ๋งดี ตรงกลางมันกลวง ก็แชมพูสบู่คอนดิชเนอร์ครบนะ โรงแรมนี้ไม่มีอ่างอาบน้ำแฮะเราอยู่มา2 ที่นั่นมีอ่างอาบน้ำทั้งคู่เลย แล้วก็มีโต๊ะเครื่องแป้ง อ๋ออันนี้เปิดไฟได้ปะเปิดปิดไฟ แล้วก็ฝั่งนี้ก็ยังมีเก้าอี้อีก1 จุดไหนเราลองเปิดไปชมวิวสิตรงนี้มันมีหน้าต่างที่สามารถเปิดออกไปได้ นี่ เป็นวิวไถ่จงในยามค่ำคืน คืออันเนี้ยเราได้อยู่ชั้น12นะโรงแรมมีทั้งหมด13 ชั้น เราก็ได้อยู่ชั้นเกือบจะบนสุดเลย ถือว่าโชคดีเลย จบการรูมทัวร์เพียงเท่านี้เดี๋ยววันนี้เราก็พักผ่อนกันนะแล้วพรุ่งนี้เราก็ยังอยู่ไถ่จงกันอีก1 วันเต็มๆเลยเพราะว่าเราพักที่ไถ่จงทั้งหมด2 คืนนะพรุ่งนี้ก็จะเป็น1 วันเต็มๆเลยนะที่ไถ่จงก็ฝากติดตาม EP ต่อไปด้วยนะคะแล้วเจอกันในคลิปหน้า